يا سيدي.เฮ้ย เฮ้ย ใคร บนโลกนี้ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่มนุษย์อย่างเรานั้นทุกวันนี้ก็ยังหาคำอธิบายไม่ได้เชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็ต้องเคยเจออะไรบางอย่างและหาคำอธิบายในสิ่งนั้นไม่ได้เช่นกันจะบอกใครก็คงไม่มีใครจะเชื่ออย่างเช่นคลิปนี้ที่บันทึกได้จากกล้องวงจรปิดของถนนเส้นหนึ่งในอเมริกาคืนนั้นผู้คนที่ใช้ถนนกำลังเลิกงานและรีบพากันกลับบ้านแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อกล้องได้จับภาพของหญิงสาวที่กำลังปั่นจักรยานอยู่บนถนนและจู่ๆเธอก็ได้หยุดรถจักรยานเหมือนว่าจะไปสะดุดหรือเห็นเข้ากับอะไรบางอย่างนี่คือวินาทีที่มีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นโดยขณะที่หญิงสาวหันไปมองที่ด้านหลังตอนนั้นเองทั้งร่างกายและจักรยานของเธอเหมือนถูกอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นดึงลอยขึ้นไปบนอากาศอย่างรุนแรงจนในที่สุดร่างของหญิงสาวคนนั้นก็ลอยหายขึ้นไปบนอากาศจริงๆหลังจากนั้นเพียงไม่นานจักรยานของเธอก็ได้ตกลงมาแต่ว่าร่างของหญิงสาวคนนั้นกลับหายไปและไม่ตกลงมาให้กล้องเห็นอีกเลยเราไม่มีทางที่จะทราบได้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นซึ่งจากเท่าที่เห็นในตอนนี้ก็ไม่เหมือนกับคอมพิวเตอร์กราฟิกหรือหนังแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามถ้าหากเราจะมองหาความเป็นไปได้ก็เชื่อว่าสิ่งที่ดึงรถและลากตัวหญิงสาวไปนั้นอาจจะเป็นสายเคเบิลที่ในต่างประเทศมักจะเป็นสีเงินมันอาจจะเอียงล้มหรือมีรถไปชนเสาของมันเข้าซึ่งเคยมีเหตุการณ์ที่รถตู้ทั้งคันถูกสายชนิดนี้กระแทกเข้าจนรถนั้นยุบไปครึ่งคันและลากมันลอยขึ้นไปห้อยอยู่บนอากาศเช่นกันอย่างไรก็ตามหวังว่าผู้หญิงในคลิปนี้เธอจะปลอดภัยดีนะครับเอฮับได้รับแจ้งมาจากชาวบ้านว่าในบ้านหลังนี้มีปีศาจตนหนึ่งมันแอบอาศัยร่างของคนไร้บ้านคอยมาอาละวาดทำร้ายผู้คนที่เข้ามายุ่มย่ามในบ้านหลังนี้จนไม่มีใครกล้าเดินผ่านที่นี่เลยทันทีที่เขาได้เข้ามาจู่ๆบานประตูตรงหน้าของเขามันก็ได้เปิดออกเองอย่างน่าหวาดเสียวต่อมาก็มีเสียงร้องโหยหวนประกอบกับเสียงดังตึงตังเกิดขึ้นระหว่างนั้นเอฮับก็ได้สังเกตเห็นหัวของใครบางคนที่โผล่ออกมาอยู่เบื้องหน้าไม่ไกลนักก่อนที่หัวนั้นจะหลบหายไปดังเดิมبسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التاماتดูเหมือนว่าปีศาจที่นี่อาจจะไม่ได้มีแค่เพียงตนเดียวเพราะขณะที่สำรวจไปเรื่อยๆพี่แขกก็ได้ยินเสียงของเด็กร้องไห้และเสียงของผู้หญิงที่กำลังหัวเราะลอยมาตามลมขณะนั้นเองบานประตูที่อยู่ใกล้ๆมันก็ได้ปิดกระแทกอย่างรุนแรงพร้อมกับเสียงต่างๆที่เริ่มดังขึ้นبسم الله الرحمن الرحيم ด้วยความข้องใจเอฮับจึงพยายามเดินตามหาต้นเสียงนั้นแล้วเขาก็ได้เจอกับเงาดำของใครบางคนที่ยืนอยู่ตรงบันไดสักพักรูปร่างดังกล่าวก็ค่อยๆเดินขึ้นบันไดหายไปเขาคิดว่าสิ่งนั้นน่าจะเป็นปีศาจแน่ๆจึงได้ตามขึ้นไปดูอย่างระวังแต่พอมองไปรอบๆแล้วเขาก็พบเจอเพียงแต่ความว่างเปล่าأعوذ بكلمات الله التامات
بسم الله الرحمن الرحيم แฟนคลับคนหนึ่งได้ส่งคลิปนี้มาให้ดีผ่านช่องทาง Facebook โดยเรื่องราวในคลิปนี้เป็นเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งที่กำลังขับรถกลับบ้านหลังจากที่ไปฮันนีมูนกันที่นอกเมือง ตอนนั้นค่อนข้างมืดแล้วจังหวะที่ขับรถไปตามถนนทั้งสองก็ได้สังเกตเห็นเข้ากับอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างทางและนี่คือสิ่งที่พวกเขาบันทึกไว้ได้โดยสิ่งนั้นคือรูปร่างของอะไรบางอย่างที่ดูคล้ายกับมนุษย์มากแต่ที่แปลกก็คือทั่วทั้งตัวของสิ่งนั้นกลับขาวโพลนอีกทั้งยังนั่งด้วยท่าทางพิลึกด้วยความหวังดีแฟนสาวของหนุ่มผู้ขับรถจึงได้บอกให้แฟนกลับรถเพื่อไปดูสักหน่อยเพราะอาจจะเป็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือแต่พอขับรถไปถึงจุดนั้นแล้วทั้งสองก็เห็นว่าคนคนนั้นดูแล้วไม่น่าจะใช่มนุษย์ปกติพวกเขาจึงไม่กล้าลงไปจอดถามและต้องขับรถหนีออกไปอย่างรวดเร็วจนถึงตอนนี้ทั้งสองก็ยังสงสัยว่าสิ่งนั้นคืออะไรกันแน่อย่างไรก็ตามก่อนจะช่วยเหลือคนอื่นต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเราและครอบครัวเป็นหลักนะครับอันตรายสมัยนี้มันหลากหลายรูปแบบทีมงานของช่องนี้ได้รับภาพถ่ายสุดสยองมาจากช่างภาพคนหนึ่งที่มีชื่อว่าทอมฮันสตันแต่น่าเสียดายที่ช่างภาพคนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วซึ่งทีมงานก็บอกว่าเขาเคยไปล่าท้าผีกับทอมด้วยโดยภาพถ่ายของทอมนั้นถูกถ่ายเอาไว้ได้ในขณะที่เขาได้เข้าไปสำรวจในโรงพยาบาลเวฟเวอร์ลี่ฮิลล์ที่นี่เก่าแก่และมีชื่อเสียงในความหลอนเป็นแลนด์มาร์คของนักล่าท้าผีไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หรือผู้ชำนาญการพอได้มาที่นี่แล้วก็ต้องเจอดีกันเข้าทุกราย In this next video, we have a photograph of what appears to be a ghost woman captured inside Waverly Hills Sanatorium in Louisville, Kentucky. The picture was captured by the legendary Tom Halstead. Unfortunately, Tom passed away a few years back. Luckily, I had the opportunity of investigating with him on a couple different occasions. พอมาถึงตรงทางเดินทอมก็ได้จัดไป1 รูปและเขาก็ได้ถ่ายติดกับรูปร่างของหญิงสาวคนหนึ่งที่ปรากฏตัวออกมาอยู่หน้าประตูของห้องที่อยู่ทางด้านขวาตามภาพและร่างกายของเธอนั้นก็ดูซีดและเลือนลางเป็นอย่างมาก In this photograph, you can see this big long hallway. To the right of the camera, you see this ghostly pale figure, which appears to be a woman. Upon zooming into the photo, you could definitely see what appears to be a ladylike outline and a womanly face. เขาคิดว่าอาจจะเป็นดวงวิญญาณของใครสักคนที่เคยอาศัยและเสียชีวิตในที่แห่งนี้มาก่อนกลับมากันอีกครั้งกับทีมงานช่องช็อกสตอรี่ที่ในคืนนี้พวกเขาได้บุกเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแต่ที่ผิดสังเกตก็คือพวกเขาเห็นว่าบ้านหลายหลังที่นี่ยังสร้างไม่เสร็จดีกันแทบทั้งสิ้นจึงเดาว่าคนงานอาจจะโดนผีหลอกจนสร้างบ้านไม่เสร็จนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของผีที่ใส่สบายไทยสิงสถิตอยู่ภารกิจของพวกเขาในวันนี้ก็คือมาตามหาผีตนนั้นหลังจากที่พูดเปิดกล้องเสร็จ2 คนนี้ก็ได้มองขึ้นไปด้านบนแล้วก็ได้เห็นกับรูปร่างสีดำที่โผล่ตัวออกมาจากบานหน้าต่างชั้น2ไปอะไรเฮียไม่รู้ผมตาลายหรือเปล่าวะเฮ้ยสัตว์ดีเดี๋ยวหลังแรกเดี๋ยวเคลียร์ให้คือว่ามึงคนเดียวเนี่ยเอาให้จบเลยพอเข้ามาข้างในบ้านชายคนนี้ก็เริ่มหาจุดที่จะทำการจุดธูปเพื่ออัญเชิญดวงวิญญาณระหว่างนั้นเองเขาก็ได้สังเกตเห็นผ้าสีแดงที่ห้อยอยู่ด้านบนและมันได้ถูกบางสิ่งค่อยๆดึงหายขึ้นไปอย่างน่าขนลุกเดี๋ยวผมจะทำการจุดธูปอัญเชิญดวงวิญญาณนะครับ
ตอนนี้นะครับผมเข้ามาในตัวบ้านนะ เฮ้ย เฮ้ย ใคร เฮ้ย ใคร พี่เอ็มชัดเลยพี่ ใคร ต่อมาขณะที่เขากำลังอธิบายขั้นตอนต่างๆ ก็เกิดเสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังไปลั่นบ้าน ตามมาด้วยเสียงของชิงที่กระทบกันทำเอาทั้งหมดใจคอไม่ดี พวกเขาเริ่มท่องคาถาเพื่อเรียกให้วิญญาณลองปรากฏตัว จังหวะนั้นเองสบายแดงก็ได้หย่อนลงมาจากด้านบนอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าชายชุดดำคนนี้จะไม่ได้สังเกตเห็น จะสื่อสารกับเขาได้หรือเปล่า เฮ้ย ใครวะ ไอ้เหี้ยเสียงชิงไว้สัตว์เลยท่านแน่จริงนะครับ ขอให้มาสื่อสารมาพบให้เจอ ด้วยเสียง ด้วยกลิ่น หรือเป็นตัวเป็นตนเลยก็ได้นะครับ ถ้ามีอยู่จริงนะครับ ขอให้ออกมานะครับ ให้ผู้ชมทั้งบ้านนะครับ เมื่อสำรวจบ้านหลังแรกเสร็จ เขาก็มายังบ้านหลังที่สองก่อนจะสังเกตเห็นกับใครคนหนึ่งบนบ้านพร้อมกับแสงไฟเล็กๆ พอลองเข้าไปดูใกล้มากขึ้น ก็พบว่าใครคนนั้นคือเพื่อนของเขาที่กำลังนอนหมดสติ ช่วงหนึ่งก็มีรูปร่างสีดำเดินผ่านข้างหลังเพื่อนของชายคนนี้ไป เฮ้ย แป๊บหนึ่ง เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย มันเหมือนไอ้กรณ์เลยว่ะ เฮ้ย ใช่ พี่เอ็ม ไอ้กรณ์มานี้ได้ไงพี่ไอ้ยใครเดินอยู่ข้างบนวะ ไอ้เหี้ย เมื่อเห็นว่าเพื่อนกำลังตกอยู่ในอันตราย เขาจึงรีบหาทางไปช่วย แต่ว่าในตอนนั้นเขาก็เห็นคนห่มสบายสีแดงยืนอยู่ใกล้ๆร่างของเพื่อน จึงชะงักและตกใจ ต้องรอจนกำลังเสริมมาถึง พอขึ้นไปก็พบว่าเหลือเพียงเพื่อนที่นอนหมดสติอยู่ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย พี่ ก่อน กรณ์ เฮีย ไอ้กรณ์ วันนี้ดิเอโก้และภรรยาได้ออกไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้าน ระหว่างทางกลับแฟนสาวก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงแอ่งน้ำบนถนน เธอกลัวมากจึงรีบมาบอกให้ชายหนุ่มรู้ดิเอโก้จึงลงไปตรวจสอบดู เขาเดินตรงไปยังแอ่งน้ำที่ว่าพร้อมกับสำรวจมองไปรอบๆแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอย่างที่แฟนบอก ¿Ahí en ese charco? Sí, destruye el pueblo. ¿Cómo va a ser que...? Ve, que no hay nada, vení, mira, nada, vení, mira. Mira que no hay nada. ¡Amor! ¡Amor, corre! จนกระทั่งที่เขาได้มองกลับไปยังแอ่งน้ำอีกคนแล้วก็ต้องตกใจสะดุ้งสุดตัว ซึ่งสิ่งนั้นคือใบหน้าที่น่ากลัวมองมาจากใต้น้ำที่แตกมาจากท่อระบายน้ำเขาไม่รู้ว่านั่นจะเป็นผีหรือตัวอะไรแล้วทำไมไปอยู่ใต้พื้นดินแบบนั้นได้ คุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าคืออะไรกันแน่ Ve, que no hay nada, vení, mira. Mira que no hay nada. ¡Amor! ¡Amor, corre! Mira que no hay nada. ¡Amor! ¡Amor, corre! ติอาโก้ไทและผองเพื่อนได้เข้ามาในบ้านผีสิงหลังหนึ่งอันห่างไกล พวกเขารู้มาว่าประวัติของบ้านไร่หลังนี้ไม่ธรรมดา โดยครั้งหนึ่งเคยมีพ่อแม่ลูกอาศัยอยู่ด้วยกัน ชายผู้เป็นพ่อจะฆ่าสัตว์และนำสัตว์ไปขาย แต่หญิงสาวผู้เป็นลูกกลับไม่พอใจ จึงได้ผลักพ่อของตนตกลงไปในเครื่องบดจนเสียชีวิต ซึ่งเรื่องมันก็นานหลายปีแล้ว เหลือแค่คนเท่าคนแก่ที่ยังพอรู้เรื่องนี้บ้างเพียงไม่กี่คน เมื่อทั้งหมดมายืนอยู่ตรงหน้าบ้านก็รับรู้ถึงกลิ่นเหม็นที่โชยออกมา พวกเขาเชื่อว่าที่นี่มีบางอย่างที่ชั่วร้ายอาศัยอยู่ Que fedor, hein, Thiago? Nossa, que fedor, cara. Vamos entrar por lá que tá trancado, né? Aham. Tá cadeado. Tá, e tem uma corrente em cima também com cadeado. Essa parte aqui é muito estranha, né, ó? Não dá pra saber o que que é. Não sei se é moinho, saída do moinho. Vem aqui, ó. หลังจากที่เข้ามาในบ้านได้เพียงไม่นาน ทั้ง3คนก็ถูกต้อนรับด้วยเหตุการณ์น่ากลัว เนื่องจากชิงช้าที่อยู่เบื้องหน้าจู่ๆมันก็ได้แกว่งเองอย่างไม่ทราบสาเหตุ ต่อมาก็ได้มีถังถูกโยนออกมาจากตัวบ้าน
และกลิ้งมาหยุดอยู่ตรงหน้าของทั้งสาม Não escorrega isso aqui não, amor? Não. Tá, olha ali, olha ali. Que foi? Olha lá. Olha aquilo ali, cara. Oxi. Que isso? Tá pega, cara. Gente. Você viu isso? Você viu? พอเหตุการณ์สงบลงติอาโก้จึงเปิดประตูบ้านออกเพื่อไปสำรวจที่ด้านในย่างเท้าเข้าไปเพียงไม่นานชายหนุ่มก็ได้มองเห็นถึงรูปร่างของหญิงสาวคนหนึ่งเธอคนนั้นมีผิวขาวซีดใส่ชุดสีชมพูผมดำยาวและดวงตาก็ดูมืดสนิทหลังจากนั้นเธอก็ได้เดินหลบหายเข้าไปในห้องติอาโก้รีบตามเข้าไปดูแต่ทว่าในห้องนั้นกลับว่างเปล่าเล่นเอาทุกคนขนลุกกันเลยทีเดียว Barulho forte aí no vidro. Cuidado. Tem uns negócios aqui. Licença. Ai. Credo. E essas outras coisas? Menina. Tem um copo aí. เลวีอาธานเป็นชายที่ชอบสำรวจป่าเป็นชีวิตจิตใจและในวันนี้เขาก็ได้เดินทางเข้าไปในป่าแห่งหนึ่งที่มีข่าวว่ามีสัตว์ประหลาดอาศัยอยู่ที่นี่เขามาถึงในป่าตอนมืดค่ำชายหนุ่มก็ได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงของสัตว์ที่กำลังขู่จึงใช้ไฟฉายกวาดไปทั่วและเดินตามเสียงนั้นไปอย่างระวังจนกระทั่งที่เดินมาถึงตรงจุดนี้ชายหนุ่มก็ได้ส่องไฟฉายไปกระทบเข้ากับตัวอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านหน้าสิ่งนั้นมีร่างกายที่ขาวไปทั่วทั้งตัวอีกทั้งยังคงส่งเสียงกรีดร้องอย่างไม่หยุดเหมือนว่ามันพยายามที่จะขู่ไม่ให้เขาเข้าไปใกล้มากกว่านี้แต่ตัวของชายหนุ่มเองก็กลัวมากเหมือนกันจึงได้หันหลังและวิ่งหนีออกไปในทันทีหลายวันมานี้คารินสะดุ้งตื่นในตอนเช้ามืดแทบจะทุกวันเนื่องจากได้ยินเสียงดังแปลกๆไปทั่วทั้งบ้านแต่เธอก็ไม่รู้ว่ามันคือเสียงของอะไรกันแน่จนมาในวันนี้ที่หญิงสาวได้สะดุ้งตื่นอีกครั้งจึงได้รีบถ่ายคลิปเอาไว้หากว่าเป็นโจรขึ้นบ้านก็ยังพอจะมีหลักฐานมัดตัวเอาไว้ได้แต่สิ่งที่บุกบ้านของคารินในตอนนี้กลับไม่ใช่โจร500อย่างที่เธอคิดเมื่อหญิงสาวได้หันกล้องไปทางประตูห้องตอนนั้นเองก็ได้มีเสียงบางอย่างดังออกมาจากนั้นก็ตามมาด้วยศีรษะของใครบางคนที่มีผมยาวรุงรังโผล่ออกมาจากประตู Facundo, levántate, por favor. Levántate. Facundo. โผล่มาเพียงครู่เดียวก่อนที่จะค่อยๆถอยออกไปและปิดประตูกลับไปแบบเดิมคารินรู้แล้วว่าเสียงที่เธอได้ยินในทุกๆคืนไม่น่าจะใช่หนูหรือหมาแมวแบบที่แฟนบอกอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ให้กับทีมงานของหลอนก่อนนอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ